ไว้ในตู้เย็นวะแล้วทำไมแม่ไว้ในตู้เย็นให้ปล่อยมดมันขึ้นอ่ะดูดิมดมันตัวใหญ่ขนาดไหนหาข้ออ้างเองก่อนแป๊บนึงนี่หมดมาเนี่ยนี่เห็นแล้วไอ้มดดำไม่เท่าไหร่มดสายแดงเนี่ยมันขึ้นมาจากมันสร้างเกาะกลุ่มตรงเนี้ยเป็นบ้านมันมีนางพญาอยู่ตรงเนี้ยมันล่างเข้ามาเลยมันล่างเข้ามาเนี่ยปุ๊บไอ้ที่ผายมันขึ้นมาบนโต๊ะแดกปลาสลิดกูแทบหมดเลยนี่นะถ้าเห็นรูปหน้าจริงจะสยองยิ่งกว่านี้แม่มันแตกกระจายมันเลี้ยงไม่ฉีดยาคำถามคำแรกไอ้เนี้ยอยู่ในถุงหรืออยู่ในบ่อ ไอ้เนี้ยอยู่ในถุงหรืออยู่ในบ่อเพราะว่าถ้าอยู่ในถุงเนี่ยฉีดยาเต็มแล้วเพราะว่าอะไรมดแม่งเป็นหมื่นตัวแม่งวิ่งอยู่ในวิ่งในสองสายไอ้ถึงไอ้จุดเนี่ยแม่งขนไอ้ชิบหายแม่งขนปลาสลิดกูไปแม่งเทียบลงให้ดูดิมันเด็กแหว่งไม่ขนาดไหน ไหนดูดิ ดูดิ ตลกฉันกินเมื่อเช้านี้ไม่ใช่เลยมันมีตัวหนึ่งอันนี้ตัวไหนตู้เย็นในตู้เย็นมันเด็กปลาสลิดไปอีกครึ่งอ่ะฉันเห็นเป็นคนขนมันขนไปอยู่ในนี่เอาแล้วเก็บขึ้นมาทำไมเนี่ยมันแดกลงไปตรงเนี้ยดูดินี่โอ้โหตายเกินเนี่ยยังมีดิ้นดิยังมีดีมือเฮ้ยฝาผนังเปื้อนดูดิตายเกินเลยเพราะงั้นวันหลังอ่ะยังมาวางตรงนี้ไอ้มดดำมือมามดแดงเนี่ยแม่มันคันเข้าใจป่ะดูนี่ตรงเนี้ยไอ้มุมเนี้ยต้องมันฉีดยานางพญาเนี่ยขุดออกมาเนี่ยตายเกินนะมันตายจริงแต่มันก็ตายแหละวันหลังจะทำมีที่หลังอ่ะเอาไว้ที่ตู้เย็นกลับมาจะแดกเองเนี่ยถ้าเว็บมันมีปัญญาเว็บมันก็เว็บแดกเองนั่นแหละแล้วมันห่วงอะไรมากมายหรอกข้าวอยู่ในนั้นอ่ะดูดิโอ้ยแม่งแดกไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยเขากินอย่าตลก